ล่องเรือที่ท่าเรือทรุนค่ะจะเอ่อเรามาล่องเรือประมาณ10 กว่าคน ตอนนี้บรรยากาศแบบน่ารักแดดออกสวยแบบอันนี้คือบรรยากาศตอนล่องเรือ อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำก็เป็นภูเขา 와, 좋네.